มาอีกแล้วนะครับลายใหม่มาถ่ายกันให้ดูหน่อยอันนี้ก็เป็นรุ่นที่เคยออกมาแล้วนะครับก็เป็นของไรเดอร์ชื่อรุ่นเฮอริเคนนะครับก็เคยทำออกมาละครั้งหนึ่งละแต่คราวนี้คือทำลวดลายมาใหม่นะครับเดี๋ยวเราดูลายรอบหมวกกันก่อนครับนี่ก็สีออกเฉดด้านนะครับเป็นสีกรมฟ้าเขียวด้านทั้งใบนะครับรุ่นนี้หน้ากากเป็น2ชั้นชั้นนอกเป็นสีใสแจ๋วแบบนี้เลยชั้นในเป็นหน้ากากสีดำนะครับวิธีการเอาหน้ากากก็คือสวิตช์ตรงด้านข้างนี้นะครับนี่นะฮะสวิตช์ไปด้านหลังแล้วหน้ากากจะลงนี่นะครับจะเป็นแบบนี้มีส่วนของชิ้นเมาส์การ์ดมาให้นะครับแล้วก็ส่วนของช่องลมมีช่องลมใหญ่ด้านบนนี้1จุดแล้วก็ช่องลมเข้าทางด้านข้างนี้นะครับเลื่อนได้ช่องลมออกนั้นก็จะอยู่ใต้นี้นะครับ2ข้างนี้นะงานภายในก็มีแผ่นปิดใต้คางมีมาให้สายรัดคางเป็นแบบตัวเสียบนะครับชุดนวมอะไรนี่ถอดซักได้ครับนี่มีแถบสะท้อนแสงตรงนี้ให้หน่อยนึงชุดนวมนี่ถอดได้นะเมื่อกี้นี่ถอดแล้วนี่ไงแต่ว่าไม่มีช่องใส่ลำโพงบลูทูธมาให้นะครับรุ่นนี้ก็ไม่รองรับมานะครับมาตรฐานเป็นมาตรฐานมก.มาให้นะครับรุ่นนี้น้ำหนักก็ถือว่าค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับเนี่ยลองเขย่าดูรุ่นนี้ก็อยู่ราคาไม่แรงเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเป็นหน้ากาก2ชั้นมาเลยก็สนใจก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้ครับ